อากาศสบายดีสุขสุคนมื้อนี้ก็ออกมามัดหัวอยู่นาเนาะพี่น้องฮอดยามเฮ็ดให้เฮ็ดนามัดหัวตะกอกตะกาแล้วมื้อนี้ก็ได้ออกมาอยู่ทงนานี่บรรยากาศสิประมาณนี้แหละเนาะทุกคนบรรยากาศคักหลายอยู่ทงให้ทงนาบ่มีเพื่อสนใจลูกเคยเนี่ยบ่นี่ขึ้นก่อไม้นี่ตัดลูกเคยเพิ่นนี่ละดุได้ละว่าเด้ลาวยังสูดลาวอยากได้แฟนมีละบ่คนไถนาเฮือหั่นนี่เราไถนาเก่งไหนแถมขึ้นกอก็เก่งอีกวานกาเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ควายแมบแล้วพี่น้องเอ้ยตะกาค่อยควายมาแมบเมื่อคืนนี่บ่ได้มัดหูหากะสิมามัดมื้อนี้นี่โอ้บรรยากาศพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮานี่เห็นบ่นี่มันก็สุดยอดแล้วบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยพี่น้องจะดึงลงมาแล้วลำนึงเนาะนี่เด้อพี่น้องเพอที่มีเคยเห็นเอาห้าวหูนะวิธีการเอาก็เอาแบบนี้แหละพี่น้องเลยเพอมีเคยเห็นกระเบื้องเส้นตัดห้าวหูนี่แล้วห้าวหูตะกานี่พี่น้องตัดออกมาเรียบร้อยเลยกองไว้เลยห้าวหูออกมาฮอดนี้ได้กำลังสิผ้าห้าวหูเนาะพี่น้องนี่เนาะกำลังผ้าอยู่บรรยากาศอยู่ทงไห้ทงนายำแรงพี่น้องเอ้ยนี่เนาะพี่น้องวิธีการผ้าห้าวหูเนาะมาเบิ่งเลยบ่าวเพชรเพิ่นกำลังผ้าห้าวหูนี่เอ้าเป็นสิโซ่สเต็ปนะโซ่สเต็ปครับนี่เด้อพี่น้องเด้อมัดหูตะกานี่กำลังเริ่มมัดเลยนี่มัดหูตะกาแล้วก็ไปลิ้นบุญบังไฟเด้นี่อย่างน้อยกับบุญไฟบ้านพ่อว่าแล้ววันที่4ที่5อันนี้ก็มัดหูก่อนนี่หวังว่าบังไฟสิมีตกลงมาใส่เฮือหน้านี้ขันไปประกวดเรื่องคนดุคนมั่นเฮ็ดเวเฮ็ดงานนี่พวกค่อยก็คือสิได้ที่1อยู่ได้แต่ละมือเฮ็ดแต่เวแต่งานอยู่ให้อยู่หน้ามัดหูให้หูหน้าหูศูนย์แต่เฮ็ดเนี่ยเด้อหวานกาแล้วยังมีได้มัดหูซื้อเบิ่งตอนเช้าโอ้ยควายมาเมียบซื้อแล้วเห็นแต่ขี้มันอยู่นี่นี่ก็เริ่มสิมัดหูแล้วบ้านี้ป้องกันโจรกรรมพุ่นเห็นบ่พุ่นมืดฝนมาแล้วพุ่นโอ้พี่น้องโอ้พี่น้องเอ้ยมืดฝนมาแล้วนี่มันหูตะกายังมีแล้วจังนี่บ่อเพชรเพิ่นยังมัดอยู่นี่นี่เด้เมื่อคืนนี่ควายเมฟนี่โอ้ทางใดก็มืดตึ๊บตือมาเลยนี่อ้าวบัดนี้กับฝนสิตกเลยเด้พี่น้องเอ้ยลมก็มาได้นี่โอ้ยมืดเอาซื่อนี่โอ้เห็นบ่ผู้พี่น้องเอ้ยฝนสิตกแล้วนี่ลมก็มานี่โอ้ยบ่ได้ในนี้ได้ฝนลมมาแห้งๆหนึ่งฝนพี่น้องเอ้ยฝนก็สิตกนี่เบิ่งนู่นนี่ฝนพี่น้องพี่น้องฝนตกแล้วได้นี่ฝนนี่มือตึบอยู่มัดหูก็ยังมีแล้วใช่ไหมนี่เสียงพลังอึ้งมาเลยได้คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะใครเข้ามาฮับส้มกับฝากกดไลค์กดแชร์เฮ้อเนี่ยเด้อเจสุกิที่หลายโปรมือหัน